Welcome back to Teacher Sun Class นะครับวันนี้ก็จะมาเจอกับคุณครูซันอีกแล้วนะครับวันนี้คุณครูซันจะมาสอนนักเรียนชั้นป.ต้นเนาะเกี่ยวกับคำทักทายในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งคำแรกๆเลยที่เราต้องรู้เลยคือคำว่า hi hello นะครับเป็นเบสิกมากนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้แบบ advanced กว่านั้นเนาะก็ good morning ในเวลาช่วงเช้า good afternoon ในเวลาช่วงบ่ายแล้วก็ good evening ในเวลาช่วงตอนเย็นแล้วกลางคืนก็คือ good night นะครับแล้วก็พอเราถามเราทักทายกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย how are you นะครับสบายดีไหมนอกจากนี้เดี๋ยวถ้าเราเรียน advanced อีกเนี่ยมันก็จะมีคำถามที่แบบว่าสบายดีไหมเนี่ยหลายแบบเลยนะครับแต่วันนี้ how are you ไปก่อนนะครับสบายดีไหมถ้าสบายดีก็ I'm good I'm well I'm fine แล้วก็ thanks อย่าลืมขอบคุณที่เขามาถามด้วยนะครับแล้วก็พยายามอย่าลืมบอกว่า and you แล้วคุณล่ะสบายดีไหม goodbye